เมื่อเรานึกถึงอัศวินในยุคกลางภาพในหัวของหลายคนอาจจะเป็นนักรบในชุดเกราะเงาวับที่ขี่ม้าถือหอกพุ่งเข้าหาศัตรูอย่างกล้าหาญแต่ในความเป็นจริงชีวิตของอัศวินนั้นซับซ้อนและหนักหน่วงกว่าในนิยายหรือภาพยนตร์มากนักเพราะอัศวินนั้นไม่ได้เป็นเพียงนักรบแต่พวกเขาคือขุนนางระดับล่างโดยปกครองดูแลพื้นที่ให้กับขุนนางที่ตัวเองรับใช้อีกทีหนึ่งและวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องอัศวินทำอะไรบ้างใน1 วันในช่วงก่อนฟ้าสางประมาณตี 5สิ่งที่เป็นเหมือนนาฬิกาปลุกให้กับอัศวินนั่นก็คือเสียงระฆังจากโบสถ์ซึ่งตารางเวลานี้จะถูกกำหนดด้วยศาสนาโดยเฉพาะชนชั้นปกครองจะถูกจัดระเบียบตามสิ่งที่เรียกว่าชั่วโมงสวดมนต์ซึ่งเป็นตารางเวลาในการทำพิธีสวดมนต์และหลังจากอัศวินลุกจากเตียงพร้อมกับสวมเสื้อธรรมดาและมุ่งหน้าไปยังโบสถ์เพื่อเข้าร่วมพิธีมิสซาในยามเช้าซึ่งการสวดมนต์ในยามเช้าไม่ได้เป็นเพียงพิธีกรรมที่ทำไปตามหน้าที่เท่านั้นแต่คือการเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมสำหรับทุกการตัดสินใจของวันไม่ว่าจะเป็นการสังหารศัตรูในสนามรบหรือการตัดสินคดีของชาวบ้านที่ตนเองดูแลแต่สำหรับอัศวินในภาคีศาสนาเช่นอัศวินเทมพลาร์อัศวินในภาคีศาสนานั่นก็คืออัศวินที่ถือตนเป็นนักบวชควบคู่กับการเป็นนักรบไปในตัวพวกเขาปฏิญาณว่าจะรับใช้ศาสนาใช้ชีวิตอย่างประหยัดมีความยุติธรรมแต่เดี๋ยวผมทำคลิปอธิบายอัศวินเทมพลาร์อีกทีหนึ่งซึ่งชีวิตของอัศวินในภาคีศาสนาพวกเขาจะเข้มงวดกว่าอัศวินทั่วไปมากโดยพวกเขาจะเริ่มวันตั้งแต่ประมาณตี 4ด้วยพิธีมิสซาโดยจะทำพิธีในความมืดและเงียบสงบของป้อมปราการที่พวกเขาปักหลักอยู่พวกเขาจะสวดมนต์เป็นเวลานานกว่าชั่วโมงโดยจะไม่จุดเทียนเพื่อความประหยัดหลังจากนั้นพวกเขาจะไปดูแลม้าด้วยตนเองเพราะม้าไม่ใช่แค่สัตว์พาหนะแต่มันคือเพื่อนร่วมรบที่ฝากชีวิตไว้ได้ซึ่งการดูแลม้าในยามเช้าจึงถือว่าเป็นหน้าที่และการฝึกฝนความอ่อนน้อมถ่อมตนแต่ถ้าเป็นอัศวินทั่วไปจะมีคนช่วยดูแลให้หลังจากทำพิธีทางศาสนาเสร็จสิ้นอัศวินจะรับประทานอาหารเช้ามื้อแรกของวันซึ่งเป็นอาหารที่เรียบง่ายโดยทั่วไปจะประกอบด้วยขนมปังก้อนใหญ่ที่อบจากข้าวสาลีหรือข้าวบาเล่ชีสที่ทำมาจากนมวัวหรือนมแพะและเบียร์หรือไวน์ที่เจือจางกับน้ำเปล่าเพราะในยุคกลางน้ำสะอาดหาได้ยากเพราะแม่น้ำและบ่อน้ำมักจะปนเปื้อนทำให้เครื่องดื่มหมักจึงปลอดภัยมากกว่าน้ำเปล่าเพราะแอลกอฮอล์จะช่วยฆ่าเชื้อโรคได้สำหรับอัศวินในภาคีศาสนาอาหารจะถูกควบคุมอย่างเข้มงวดการกินเนื้อสัตว์จะถูกจำกัดไม่กี่ครั้งต่อสัปดาห์อย่างเช่นวันศุกร์จะต้องอดเนื้อเพื่อรำลึกถึงการตึงกางเขนของพระเยซูและมีความเชื่อที่ว่าการกินเนื้อสัตว์บ่อยเกินไปจะทำให้จิตใจหยาบกระด้างและร่างกายอ่อนแอในทางจิตวิญญาณซึ่งพวกเขามักจะกินแต่ถั่วผักใบเขียวและขนมปังจากลูกโอ๊กแทนซึ่งอาหารเช้าของอัศวินไม่ได้เป็นเพียงแค่การเติมพลังแต่เป็นส่วนหนึ่งของวินัยอัศวินจะถูกสอนให้กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินความอดทนต่อความเรียบง่ายนี้เองที่หล่อหลอมให้พวกเขาเป็นนักรบที่สามารถอดทนต่อทุกความยากลำบากในสนามรบได้และเมื่อแดดช่วงสายเริ่มส่องลงมาที่ลานฝึกก็ถึงช่วงเวลาที่หนักหน่วงที่สุดของวันเพราะอัศวินในยุคกลางคือทหารมืออาชีพระดับสูงพวกเขาไม่ได้ฝึกเป็นครั้งคราวแต่ฝึกทุกวันตั้งแต่เด็กจนถึงวัยชราทักษะพื้นฐานที่อัศวินจะต้องเชี่ยวชาญมากกว่าการใช้ดาบพวกเขาจะถูกฝึกในสิ่งที่เรียกว่าจุดแข็ง7ประการแห่งความคล่องตัวซึ่งได้แก่การขี่ม้าให้เชี่ยวชาญราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำในชุดเกราะหนักการฝึกยิงธนูจากหลังม้าให้แม่นยำมึงตายการปีนป่ายสำหรับการปีนขึ้นกำแพงศัตรูการจับคู่กับอัศวินรุ่นเยาว์เพื่อฝึกการปล้ำกูรู้นะมึงคิดอะไรอยู่มึงหยุดความคิดนั้นเลยนะหยุดเลยนะมึงการประลองทวนและทักษะในการใช้อาวุธแต่ละทักษะจะถูกฝึกซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกลายเป็นสัญชาตญาณและหนึ่งในอุปกรณ์ฝึกที่สำคัญนั่นก็คือควินตินมันคือเป้าไม้หมุนได้ที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาดโดยอัศวินจะต้องควบม้าและถือหอกพุ่งเข้าใส่เป้าแต่อีกด้านหนึ่งของเป้าจะมีกระสอบทรายเมื่ออัศวินแทงเข้าเป้าจะต้องหลบถุงกระสอบทรายที่หมุนกลับมาด้วยความเร็วหากพลาดเพียงนิดเดียวเขาอาจจะถูกฟาดจนตกจากหลังม้าได้การฝึกนี้จะสอนทั้งความแม่นยำความเร็วและการควบคุมม้านอกจากนี้อัศวินยังฝึกซ้อมดาบกับเสาไม้ที่เรียกว่าเพลโดยการฟันดาบใส่เสาไม้วันแล้ววันเล่าทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงและหลายครั้งในการฝึกเหล่านี้พวกเขาจะสวมเกราะเต็มยศน้ำหนัก 20-30 กิโลเพื่อให้ร่างกายคุ้นชินกับน้ำหนักที่กดทับตลอดเวลาในสนามรบและการฝึกยังรวมถึงการวิ่งยกน้ำหนักและการต่อสู้ด้วยมือเปล่าอัศวินรุ่นเยาว์จะถูกให้จับคู่สู้กับผู้ใหญ่เพื่อเป็นการสร้างความแข็งแกร่งหลังจากการฝึกอัศวินจะใช้เวลาส่วนหนึ่งไปกับการดูแลอาวุธและชุดเกราะเพราะเกราะและดาบไม่ใช่แค่ของประดับแต่มันคือสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นความตายในสนามรบได้เลยโดยเกราะทุกชิ้นจะถูกทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมออย่างเช่นเกราะโซ่วิธีที่ใช้คือการใส่เกราะลงไปในถังไม้ที่มีทรายและน้ำมันจากนั้นกลิ้งหรือเขย่าถังไม้เพื่อให้ทรายขัดสนิมออกจากนั้นทาน้ำมันหรือแว็กเพื่อป้องกันสนิมรวมไปถึงสายหนังหรือหัวเข็มขัดทุกชิ้นจะต้องถูกตรวจสอบอย่างละเอียดเพราะหากชำรุดในสนามรบผลลัพธ์อาจจะหมายถึงความตายซึ่งงานที่เกราะเงางามไม่ได้มีไว้เพื่อความสวย
งามเท่านั้นแต่เป็นการประกาศว่าอัศวินผู้นี้มีระเบียบมีวินัยและมีทรัพยากรเพียงพอที่จะดูแลตนเองได้เมื่อศัตรูเห็นชุดเกราะที่สะอาดและดาบที่คมกริบย่อมรู้ทันทีว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับนักรบมืออาชีพพวกเขาจึงทำความสะอาดเกราะเป็นประจำแต่ก็จะมีเด็กรับใช้คอยช่วยเมื่อมาถึงมื้อเที่ยงของอัศวินมันคือสิ่งที่สะท้อนสถานะทางสังคมอย่างชัดเจนหากอัศวินที่มั่งคั่งที่ได้มาจากภาษีของคนในพื้นที่ตัวเองเยอะอาหารจะประกอบไปด้วยหมูเนื้อวัวย่างกินคู่กับขนมปังขาวชีสและไวน์แดงจากไร่และการกินอาหารร่วมกันในห้องโถงใหญ่ไม่ได้เป็นเพียงการพักผ่อนแต่เป็นการแสดงถึงอำนาจใครได้นั่งใกล้อัศวินมากที่สุดก็จะแสดงให้เห็นถึงความใกล้ชิดและความสำคัญในสังคมทำให้มารยาทบนโต๊ะอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญมากอัศวินจะต้องแสดงให้เห็นถึงความมีระเบียบและศักดิ์ศรีของชนชั้นปกครองหลังจากรับประทานอาหารกลางวันเสร็จบทบาทของอัศวินในช่วงกลางวันจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากนักรบในลานฝึกกลายมาเป็นผู้ปกครองที่จะต้องรับผิดชอบชีวิตผู้คนเป็นจำนวนมากเพราะอัศวินในยุคกลางไม่ได้มีแค่หน้าที่จับดาบออกไปรบเพราะบางทีสงครามไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยขนาดนั้นพวกเขาจึงเป็นผู้คุมกฎหมายผู้จัดการเศรษฐกิจและตัวแทนของอำนาจรัฐในระดับท้องถิ่นทำให้ชีวิตประจำวันเต็มไปด้วยการตัดสินใจที่ซับซ้อนอัศวินจะได้รับพื้นที่ที่ตัวเองดูแลมาจากขุนนางที่ตัวเองรับใช้ที่เรียกว่าแมนเนอร์ซึ่งแมนเนอร์คือหัวใจสำคัญของระบบศักดินาในยุคกลางมันไม่ใช่แค่ปราสาทหินแต่มันคือพื้นที่ทั้งหมดที่อยู่ภายใต้อำนาจของอัศวินคนหนึ่งที่จะประกอบไปด้วยหมู่บ้านเล็กๆ 5-10 หลังคาเรือนทุ่งนาสำหรับปลูกข้าวสาลีและข้าวโอ๊ตป่าไม้สำหรับการตัดฟืนพื้นที่สำหรับการเลี้ยงสัตว์โรงสีที่ใช้บดธัญพืชและโบสถ์เล็กๆที่เป็นที่พึ่งทางจิตใจของชาวบ้านโดยชาวนาที่อาศัยอยู่ในแมนเนอร์จะไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินเองแต่จะมีสิทธิ์ในการใช้ที่ดินแลกเปลี่ยนกับแรงงานภาษีและความจงรักภักดีในทางกลับกันอัศวินจะมีหน้าที่คุ้มครองพวกเขาจากศัตรูเช่นโจรป่าหรือกองทัพต่างถิ่นที่จะมาบุกโจมตีซึ่งช่วงบ่ายของทุกวันอัศวินมักจะนั่งอยู่ในห้องโถงเพื่อรับฟังปัญหาของชาวบ้านที่มาต่อแถวรอบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างเช่นข้อพิพาทเรื่องเขตที่นาเมื่อรั้วไม้ผุพังหรือว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านคนหนึ่งที่ไปกินพืชผลของเพื่อนบ้านหรือหนี้สินที่ยังไม่ได้ชำระแต่บางครั้งก็เป็นเรื่องใหญ่เช่นการทำลายร่างกายการลักลอบล่าสัตว์ซึ่งในยุคกลางระบบศาลไม่ได้เป็นแบบในปัจจุบันที่มีผู้พิพากษาและกฎหมายเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนทำให้การตัดสินคดีส่วนใหญ่อยู่ในมือผู้ถือครองที่ดินอัศวินจึงทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาไปในตัวโดยมีที่ปรึกษาเป็นบาทหลวงหรือผู้อาวุโสในหมู่บ้านทำให้การตัดสินคดีไม่ได้อ้างอิงตามกฎหมายเสมอไปแต่ขึ้นอยู่กับธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นและดุลยพินิจของอัศวินเช่นข้อพิพาทเขตที่ดินอาจจะให้ทั้งสองฝ่ายเดินวัดที่ดินใหม่พร้อมกับพยานทำให้ความยุติธรรมในยุคกลางจึงเป็นเรื่องของอำนาจพอๆกับความถูกต้องและบทลงโทษในการทำผิดมีตั้งแต่การปรับเงินเล็กน้อยการบังคับใช้แรงงานซ่อมถนนหรือขุดคูเมืองไปจนถึงการเฆี่ยนด้วยแส้ต่อหน้าสาธารณชนเพื่อให้เป็นตัวอย่างแต่สำหรับคดีที่ร้ายแรงเช่นการก่อกบฏหรือคดีฆาตกรรมอาจจะถึงขั้นประหารชีวิตด้วยการแขวนคอหรือตัดหัวแต่เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่บ่อยนักเพราะแรงงานชาวบ้านคือทรัพยากรที่สำคัญที่สุดหากชาวนาตายก็จะไม่มีคนทำงานให้อัศวินส่วนใหญ่จึงแก้ไขปัญหาด้วยการปรองดองมากกว่าการประหารในด้านความสัมพันธ์ของอัศวินกับชาวบ้านถึงแม้อัศวินจะมีอำนาจเหนือกว่าชาวบ้านแต่อัศวินก็จะต้องพึ่งพาพวกเขาเช่นกันหากไม่มีชาวนาก็จะไม่มีอาหารและไม่มีช่างฝีมือในการทำอาวุธเพราะแบบนี้เลยทำให้ชีวิตของอัศวินผูกพันกับชาวบ้านอย่างแยกไม่ออกและในยามสงบอัศวินจะช่วยเหลือชาวบ้านด้วยการแจกอาหารจากในคลังในช่วงที่อาหารขาดแคลนจากภัยแล้งหรือฤดูหนาวรวมไปถึงการคุ้มครองพวกเขาจากโจรป่าที่จะมาบุกปล้นการกระทำเช่นนี้จะช่วยสร้างความภักดีให้มากขึ้นซึ่งมีค่ามากในยามสงครามเมื่อต้องเรียกชาวบ้านมาช่วยขนเสบียงซ่อมกำแพงหรือเกณฑ์ไปเป็นกำลังรบซึ่งอัศวินที่มีเมตตาชาวบ้านมักจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีหากอัศวินผู้ดูแลปกครองอย่างโหดร้ายเกินไปอาจจะทำให้ชาวบ้านหนีออกจากที่ดินไปหาหลอดอื่นได้ส่งผลให้รายได้จากภาษีลดลงและทำให้แมนเนอร์ย่ำแย่ลงในทางกลับกันอัศวินที่อ่อนแอเกินไปเช่นปล่อยผ่านคดีก็อาจจะถูกมองว่าไร้อำนาจและอาจจะถูกท้าทายจากชาวบ้านหรือขุนนางคู่แข่งจึงต้องบริหารความสมดุลระหว่างความเด็ดขาดและความเมตตาซึ่งเป็นสิ่งที่อัศวินจะต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตผ่านประสบการณ์และคำแนะนำจากขุนนางชั้นสูงและอีกอย่างที่อัศวินจะต้องทำนั่นก็คือคอยตรวจสอบว่าชาวบ้านทำงานตามหน้าที่หรือไม่เช่นเก็บเกี่ยวทันเวลาไหมฟางเก็บธัญพืชในใต้ดินมีเพียงพอสำหรับฤดูหนาวไหมโดยที่จะต้องป้องกันหนูและความชื้นอัศวินยังต้องจัดสรรพื้นที่ป่าสำหรับการตัดฟืนล่าสัตว์โดยไม่ทำให้ทรัพยากรถูกใช้จนหมดเพราะป่าคือแหล่งอาหารและทรัพยากรของชุมชนในหลายที่อัศวินจะเก็บภาษีเป็นผลผลิตเช่นข้าวสาลีข้าวบาเล่หรือสัตว์เลี้ยงอย่างไก่และไข่แทนเงินสดเพราะเงินเป็นสิ่งที่หายากในชนบทแต่ทรัพยากรอย่างอาหารจะถูกนำไปเลี้ยงให้คนในปราสาทหรือขายต่อให้ตลาดภายในเมืองและยังใช้เป็นเสบียงในยามสงครามได้อีกด้วยการที่จะมาเป็นอัศวินไม่ได้มีดีแค่การรบเก่งแต่ต้องเข้าใจการจัดการทรัพยากรหากแมนเนอร์ที่ตัวเองดูแลยากจนอัศวินก็จะไม่สามารถซื้อเกราะใหม่หรือจ้างทหารรับจ้างเพิ่มได้
พอมาถึงช่วงบ่ายแก่ๆอัศวินมักจะตรวจตาปราสาทกำแพงอาวุธยุทโธปกรณ์และเฝ้าระวังการโจมตีที่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อไม่ว่าจะเป็นจากขุนนางฝ่ายศัตรูกองโจรหรือกองทัพต่างแดนความประมาทเพียงเล็กน้อยอาจจะหมายถึงการสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งอัศวินจะเข้ามาตรวจสอบคลังอาวุธดูลูกธนูและเสบียงอาหารหากได้รับคำสั่งจากเจ้านายเพื่อขอกำลังเสริมจากตนเราจะต้องเตรียมพร้อมระดมกำลังทันทีและนี่คือเหตุผลที่อัศวินจะต้องรักษาร่างกายจิตใจให้พร้อมอยู่เสมอและเมื่อแสงอาทิตย์ใกล้รับขอบฟ้าช่วงเวลาที่ตึงเครียดของอัศวินก็ค่อยๆผ่านไปอัศวินที่ตลอดทั้งวันเป็นทั้งนักรบผู้ปกครองและผู้ตัดสินคดีกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่ดูผ่อนคลายที่สุดของวันซึ่งในช่วงเย็นของอัศวินมักจะเริ่มต้นด้วยการถอดชุดเกราะหนักออกเหลือไว้เพียงเสื้อผ้าธรรมดาที่สวมใส่สบายกว่าซึ่งชุดเกราะหนักที่สวมมาทั้งวันอาจจะหนักหลาย10 กิโลการได้ปลดมันออกคือการปลดภาระทางร่างกายและจิตใจแต่ถึงอย่างนั้นอัศวินก็ไม่เคยอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมรบอัศวินมักจะวางดาบไว้ใกล้ตัวพร้อมที่จะจับได้ทันทีหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเพราะในยุคกลางอันตรายสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแม้ในยามที่คิดว่าปลอดภัยที่สุดเมื่อถึงเวลาอาหารค่ำห้องโถงใหญ่ของปราสาทจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งโดยจะมีผู้คนหรือแขกชนชั้นสูงเข้ามาร่วมรับประทานอาหารด้วยโดยจะมีโต๊ะยาวไว้จัดวางอาหารมากมายอย่างเช่นเนื้อย่างขนมปังชีสและไวน์ในการรับประทานอาหารเย็นอัศวินมักจะพูดคุยเรื่องสงครามการเมืองพันธมิตรและข่าวคราวจากดินแดนอื่นและยังมีการเล่าเกี่ยวกับการรบและวีรกรรมในอดีตของตัวเองเพื่อเป็นการตอกย้ำว่าเกียรติยศคือสิ่งที่หล่อหลอมตัวตนของอัศวินและหลังจากอาหารค่ำมักจะต่อด้วยความบันเทิงอย่างนักดนตรีและนักกวีที่จะมาขับร้องเพลงหรือเล่าเรื่องวีรกรรมอัศวินในตำนานหรือจะเป็นเรื่องราวทางศาสนาซึ่งเรื่องเล่าเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อความสนุกเพียงอย่างเดียวแต่เป็นการปลูกฝังค่านิยมอย่างความกล้าความซื่อสัตย์และการเสียสละซึ่งอัศวินที่เติบโตมากับเรื่องเหล่านี้ในหลายครั้งพวกเขาพยายามจะใช้ชีวิตเหมือนตัวละครในตำนานแม้ในความเป็นจริงชีวิตจะโหดร้ายกว่านั้นมากเมื่อถึงเวลาเข้านอนอัศวินจะสวดภาวนาหรือเข้าไปในโบสถ์เล็กๆภายในปราสาทซึ่งศาสนาในยุคกลางไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวแต่เป็นส่วนกลางของชีวิตทุกด้านอัศวินยังเชื่อว่าชัยชนะและความพ่ายแพ้ล้วนเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าทำให้การสวดภาวนาไม่ใช่แค่การขอพรแต่เป็นการสารภาพบาปและขออภัยต่อพระเจ้าเพราะอัศวินรู้ตัวดีว่าตนเองเคยฆ่าคนและทำร้ายผู้อื่นและอาจจะทำอีกในอนาคตความขัดแย้งระหว่างหน้าที่กับคำสั่งสอนทางศาสนาเป็นสิ่งที่ตามหลอกหลอนอัศวินมาตลอดชีวิตแม้อัศวินจะถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญแต่ในยามค่ำคืนเมื่อทุกอย่างเงียบสงบความกลัวจะค่อยๆปรากฏขึ้นไม่ว่าจะเป็นความกลัวตายความกลัวพ่ายแพ้และความหวาดกลัวว่าจะถูกลืมเพราะการตายในสนามรบสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อไม่มีใครรับประกันได้ว่าชุดเกราะจะช่วยได้เสมออัศวินหลายคนเข้านอนโดยไม่รู้เลยว่าวันรุ่งขึ้นจะมีชีวิตอยู่หรือไม่หลังจากที่อัศวินหลับ1 วันของอัศวินก็จบลงไปด้วยแต่หน้าที่ของเขาไม่เคยจบเมื่อค่ำคืนผ่านไปและรุ่งเช้ามาถึงวงจรชีวิตของอัศวินก็จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนปกครองต่อสู้และแบกรับความหวังของสังคมและนี่คือ1 วันของชายในชุดเกราะที่ไม่ได้ราบรื่นเหมือนในหนังแต่นี่คือชีวิตที่เต็มไปด้วยภาระหน้าที่และความไม่แน่นอนในชีวิตขอบคุณที่รับชมครับมีอะไรคอมเมนต์คุยเล่นกันข้างล่างได้เลยและคลิปพิเศษของสมาชิกเรื่องต่อไปคือเรื่องผีในยุคกลางนะครับถ้าใครอยากดูสามารถเข้าไปสมัครสมาชิกได้เลยแค่เดือนละ50 บาทเท่านั้นครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับกดซับซะถ้ามึงไม่อยากไปคุยกับรากมะม่วงเข้าใจไหมกดเดี๋ยวนี้